여러분 안녕하십니까? ครับสวัสดีครับ 갔다가 또 돌아왔습니다. ไปแล้วกลับมาอีกนะครับ 그래서 오늘 갔다가 또 애 돌아오게 했니까 한번 생각하면 오늘 또 뭐 하나님이 하실 일이 있을 것 같는데 ไปแล้วกลับมาอีกเพราะอะไรก็จริงๆแล้วก็มีสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตกับเราอีกนะครับ 네, 우리 성경 말씀 하나 보겠습니다. ครับจะดูในพระคัมภีร์นะครับ 성경 말씀은 우리 마가복음 8장 24절부터 30절까지 읽겠습니다. ในมาระโกบทที่8นะครับ 24절부터 마가 8장 7장 죄송합니다. 마가복음 7장 24절부터 30절 ครับมาระโกบทที่24ขอโทษนะครับในบทที่7นะครับข้อที่24นะครับในบทที่7ข้อที่24ถึงข้อที่30นะครับขอเพิ่มเสียงมอนิเตอร์อีกเยอะๆครับพระองค์จึงทรงลุกขึ้นจากที่นั่นไปยังเขตแดนเมืองไทละและเมืองไซดอนแล้วเข้าไปในเรือนแห่งหนึ่งประสงค์จะมิให้ผู้ใดรู้แต่พระองค์จะทรงซ่อนอยู่ไม่ได้เพราะทันใดนั้นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีลูกสาวที่ผีโสโครกสิงเมื่อได้ยินข่าวถึงพระองค์ก็มากราบที่พระบาทของพระองค์ผู้หญิงนั้นมีเชื้อชาติซีเรียฟินิเซียพูดภาษากรีกแล้วนางทูลอ้อนวอนขอพระองค์ให้ขับผีออกจากลูกสาวของตนฝ่ายพระเยซูตรัสแก่นางนั้นว่าให้พวกลูกกินอิ่มเสียก่อนเพราะว่าซึ่งจะเอาอาหารของลูกโยนให้แก่สุนัขก็ไม่ควรแต่นางทูลตอบว่าจริงเจ้าข้าแต่สุนัขที่อยู่ใต้โต๊ะย่อมกินแดนอาหารของลูกแล้วพระองค์ตรัสแก่นางว่าเพราะเหตุถ้อยคำนี้จงกลับไปเถิดผีออกจากลูกสาวของเจ้าแล้วฝ่ายหญิงนั้นเมื่อไปยังเรือนของตนได้เห็นลูกนอนอยู่บนที่นอนและทราบว่าผีออกแล้ว 자, 그러니까 이제 처음부터 무슨 이야기 많이 했냐면 여러분 이제 좋은 땅이라는 것은 믿음이라는 것은 말씀을 두고 지켜서 100배, 60배, 30배 열매 맺는 거라고 했습니다. ครับสิ่งที่ผมได้พูดเป็นอย่างแรกก็คือก็ได้พูดถึงดินดีครับดินดีก็คือการที่จะรับเมล็ดเข้ามาและออกผล30เท่า60เท่าและ100เท่าครับ 그래서 어떻게 말씀을 지키냐? 그건 다른 길이 없다. 반복하는 것밖에 없다. แล้วจะรักษาพระคำนั้นได้ยังไงไม่มีวิธีทางอื่นนอกจากทำซ้ำ 그다음에 또 일을 행하신 여호와 성천이 말한다. 너희는 선포만 해라. แล้วพูดพระเยโฮวาห์ผู้ทรงทำงานได้ตรัสว่าเราเนี่ยก็แค่ประกาศไปเท่านั้น 내가 응답해갖고 그 귀한 일을 너에게 보이리라. และเราจะรับฟังและเราจะให้เห็นการอัศจรรย์นั้น 그다음에 천국 키를 어떻게 사용하는가에 설명했습니다. แล้วอธิบายเรื่องที่ว่าจะใช้กุญแจสวรรค์ยังไงครับ 천국 키는 바로 입술의 말인데 นั่นก็คือริมฝีปาก 우리는 입술의 말이 천국 키이기 때문에 ปากแห่งริมฝีปากคือกุญแจแผ่นดินสว 우리 รรค์ 인생에 만나는 모든 문제를 말씀의 키로 열 수가 있다는 것입니다. เพราะฉะนั้นเราสามารถเปิดทุกอย่างด้วยกุญแจแผ่นดินสวรรค์ 그래서 산 같은 많은 문제가 있었더라도 เพราะฉะนั้นต่อให้มีปัญหาเท่ากับภูเขา 바다의 심길이라고 말하고 의심치 않으면 그대로 된다겠습니다. แล้วก็ได้บอกว่าถ้าเราไม่สงสัยก็จะเป็นอย่างนั้นครับ 그러니까 많은 문제가 있어도 그 아무것도 아니야. คือต่อให้มีปัญหามากมายแต่ถ้าเราบอกว่ามันไม่ใช่อะไรเลยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยครับ 좋은 거야 하면 좋은 거 된다는 것입니다. และถ้าบอกว่าไม่เป็นสิ่งที่มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีครับ 그다음에 성령의 사용법도 설명했습니다. แล้วก็ได้อธิบายถึงวิธีใช้จิตวิญญาณครับ 성령은 S밖에 못하니까 ก็คือวิธีใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครับพระวิญญาณบริสุทธิ์รู้แค่ว่าใช่ครับ 노를 못 한다는 거죠. จะพูดคำว่าไม่ได้ 그러니까 우리는 생각 없이 늘 쓸데 말을 하는데 그 굉장히 그 시간은 그대로 된다는 거예요. 하나님 S 해보는 거예요. 내가 하나님 거지 되겠죠? 그러면 S. 너 망하겠죠? 그러면 S 쓴다 이거지. แต่เราจะชอบพูดในสิ่งที่ไร้สาระมากเลยครับอ๋อฉันจะไม่ได้ใช่ไหมใช่ฉันจะพินาศใช่ไหมใช่ 하나님 행복하죠? S. ฉันมีความสุขใช่ไหมใช่ 세계 최고죠? S. ฉันเยี่ยมยอดที่สุดใช่ไหมในโลกใช่ไหมใช่ 예. 오늘 행운 있겠죠? S. วันนี้จะมีโชคใช่ไหมใช่ 그러니까 부정적인 말을 하면 저주를 불러오게 되는 것이죠. เพราะฉะนั้นถ้าพูดในแง่ลบจะเรียกคำแช่งสาป 그래서 이제 มา 믿음의 소망의 소리를 해야 되는 것입니다.
แล้วเราจะต้องพูดในความเชื่อและพูดในความหวังครับ 그럼 이제 왜 반복해서 해야 되는가? และทำไมต้องพูดซ้ำไปเรื่อย 자, 이것을 이제 과학적으로 제가 이제 증명을 해보겠습니다. ๆ แล้วผมจะขอพูดถึงเรื่องนี้เป็นทางวิทยาศาสตร์นะครับ 이제 많은 우리 뇌 과학자들이 우리 뇌가 어떻게 작동되는가? คือนักวิทยาศาสตร์ทางด้านสมองเนี่ย เนี่ย ได้พูดว่าสมองเนี่ยได้ทำงานยังไง 오늘 주제는 뭐냐면 생각을 현실화시키는 걸 방법을 이야기하기 좀 어려워요. คือหัวข้อในวันนี้ก็คือทำยังไงถึงจะให้ความคิดสิ่งที่เราคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง 그러니까 ครับ 이제 이 비밀을 아는 사람들은 이제 우리가 모든 걸 다스릴 수가 있어요. คนที่รู้เคล็ดลับนี้เนี่ยจะสามารถปกครองได้ทุกอย่างครับ 그래서 이제 행복해지고 성공할 수밖에 없죠. แล้วจะมีความได้แต่มีความสุขและประสบความสำเร็จครับ 그래서 이 법칙을 사용한 사람 다 모든 것이 이제 행복해지고 복되게 되는 거예요. แล้วคนที่ใช้ปรากฏการณ์นี้เนี่ยก็ได้แต่มีความสุข 자, 한 번의 기회가 우리 인생을 바꿉니다. โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตจะเปลี่ยนชีวิตของเราครับ 또 인생뿐만 아니라 주변 사람들도 바꿀 수가 있습니다. ไม่ใช่เปลี่ยนแค่ชีวิตแต่เปลี่ยนคนรอบข้างเราด้วยครับ 그게 뭐냐면 이제 바로 이제 빨간 차의 법칙이라는 것인데. นั่นคือกฎเกณฑ์ของรถสีแดงครับ 자, 오늘 여러분이 교회에 오시면서 또 다니면서 빨간 차를 몇 대나 보셨습니까? ในวันนี้ตอนที่ทุกท่านมาที่โบสถ์ได้เห็นรถสีแดงกี่คันครับ 대부분이 기억에 없을 겁니다. คนส่วนมากจำไม่ได้ครับ 뭐 한 대나 있던가. หรือว่าอาจจะหนึ่งคัน 근데 오늘 제가 여러분들에게 빨간 차를 본 사람에게 1,000달러를 주겠다고 말을 하면 แต่ถ้าในวันนี้ผมบอกทุกท่านว่าใครที่เห็นรถสีแดงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เงิน 30,000 บาท 빨간 차의 본 개수가 달라질 것입니다. งั้นจำนวนรถสีแดงที่เราเห็นจะต่างครับ 여러분들은 많은 빨간 차를 발견했을 것입니다. ทุกท่านคงจะได้เห็นรถสีแดงที่มากมายครับ 길 가면 빨간 차밖에 안 보일 겁니다. เดินไปตามถนนก็คงจะเห็นแต่รถสีแดงครับ 네, 이것이 빨간 차의 법칙이라는 것인데. นี่คือกฎเกณฑ์รถสีแดงครับ 그러니까 이제 무슨 이야기냐면 우리 뇌는 의식적으로 어떤 그 가치를 부여하면 คือมันหมายความว่าในสมองของเราเนี่ยถ้าเรากำหนดสิ่งหนึ่งให้มันมีค่า 우리 뇌는 이 부분에서 우리 뇌는 훨씬 효율적으로 인식하게 된다는 거죠. แล้วสมองของเราเนี่ยจะทำงานและจะรับรู้รับข้อมูลนี้เข้ามาครับอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 왜 그러냐면 여러분 우리는 이제 이 눈으로 우리 시각으로 모든 정보의 그 77%가 눈으로 들어옵니다. เพราะว่าข้อมูลเนี่ยจะเข้ามาโดยผ่านทางตาเนี่ย 77% 귀로 뭐 많이 들어오지만 가장 많은 것이 눈으로 정보가 많이 들어옵니다. คือข้อมูลเข้ามาทางหูด้วยก็จริงนะครับแต่จะเข้ามาผ่านทางตาเยอะที่สุดครับ 근데 그 수많은 정보를 우리가 처리하려고 하면 우리 뇌는 과부하 걸려서 이제 연락 죽어버린 거죠. แต่ถ้าเราจะรับข้อมูลทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยสมองจะตายครับเพราะว่าทำงานหนักเกินครับ 그래서 이제 우리 뇌에는 망상 활성계라는 이제 그것이 있습니다. เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสมองเนี่ยจะมีระบบคัดกรองครับ 이게 망상 활성계라는 게 뭐냐면 이 필요 없는 정보를 필터링하는 시스템입니다. คือ reticular endocrine คือมันเป็นระบบที่คอยคัดกรองสมองนั่นเองครับ 네. สิ่งที่ไม่จำเป็นก็จะคัดกรองออกไปครับ 안 그러면 이제 그 과부하 걸리니까. เพราะว่าไม่งั้นสมองจะทำงานหนักเกินครับ 그래서 우리 뇌가 가지는 말도 안 되는 잠재력인 망상 활성계자, 말도 안 엄청난 잠재력인 망상 활성계를 우리가 원하는 대로 쓸 수가 있는 것입니다. แล้วเราสามารถที่จะใช้ระบบ reticular activating system นี้เนี่ยคืออย่างตามใจชอบของเราครับ 그럼 어떻게 우리가 이것을 원하는 대로 쓸 수 있냐 바로 이렇게 의식적으로 가치를 부여할 때 เราจะสามารถใช้ระบบนี้ได้ยังไง เมื่อตอนที่เราใส่คุณค่าเข้าไปในสิ่งหนึ่งครับ 그러니까 우리가 의식적으로 빨간 차를 보면 1,000달러를 준다고 가치를 엄청 부여했을 때 อย่างที่เราใส่ค่าเข้าไปครับ ถ้าเห็นรถสีแดงจะได้รับเงิน 30,000 บาท 이제 다른 모든 것들은 필터링하지만은 빨간 차는 필터링 안 하게 됩니다. 우리 뇌에서.
คือสิ่งอื่นเนี่ยคือหน่วยสมองจะคัดกรองออกหมดเลยครับยกเว้นรถสีแดงครับ 우리 망상 활성기, 잠재력인 망상 활성기는 이제 빨간 차를 많이 볼 수 있도록 해주는 것입니다. เพราะฉะนั้นหน่วยคัดกรองสมองเนี่ยจะทำงานให้เราได้เห็นรถสีแดงมากขึ้นครับ 그러면 여러분 빨간 차가 기회, 어떤 일에 기회고 행운이라고 합시다. ยกตัวอย่างครับสมมติว่ารถสีแดงนั้นมีค่าและมันคือโชค 그러니까 망상 활성기를 잘 사용하지 않았을 때는 이것이 다 지나가서 안 보인다 이거죠. แต่เมื่อตอนที่ไม่ได้ใช้ระบบคัดกรองนี้เนี่ยคือจะมองไม่เห็นรถสีแดงและผ่านไปทั้งหมดเลยครับ 예. 그러나 이거 활성했을 때는 빨간 차를 금방 잡을 수가 있는 거예요. แต่เมื่อตอนที่ระบบนี้ทำงานสามารถจะจับจองรถสีแดงได้ทันทีเลยครับ 예. 그래서 우리가 여러분들이 우리 모두가 현재 찾고 있는 기회도 이것을 우리가 우리 꿈에도 이걸 쓸 수가 있다는 거지. คือเราสามารถใช้ระบบนี้ได้ครับไม่ว่าจะในความฝันหรืออะไรก็ตามครับทั้งหมดครับ 그래서 어떤 일을 성취한 사람들은 다 이 부분을 잘 활용한 사람들인 거예요. คือคนที่ประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยจะใช้ระบบนี้ได้ดีครับ 자, 많은 사람들이 우리에게 행운이 오기를 원합니다. คนมากมายต้องการให้มีโชคเข้ามาหาตัวเอง 근데 찾으려고 안 합니다. แต่ไม่คิดจะหา 굴러 들어오기를 바랍니다. ต้องการให้มันกลิ้งเข้ามาครับ 이 잘못된 이 사고 바꿔야 돼요. ต้องเปลี่ยนความคิดที่ผิดนี้ครับ 제가 말하지만 하나님 아시지요? 하나님 모른다니까. อย่างที่ผมเคยพูดครับพระเจ้ารู้ใช่ไหมพระเจ้าไม่รู้ครับ 하나님 아시죠가 아니고 ไม่ใช่ต้องพูดว่าพระเจ้ารู้ใช่ไหม 여러분 너는 나로 기억나게 하고 แต่ต้องพูดให้จำเราได้ครับ 기억나게 해줘야 돼요. ต้องให้พระเจ้าจำเราได้ครับ 하나님의 약속을 기억나게 해주고 ให้พระเจ้าจำพระสัญญาของพระเจ้าให้ได้ 말씀을 기억나게 해줘야 되는데 ให้พระเจ้าจำครับจำให้ได้ครับ 많은 사람들이 허기시려 가지고 하나님 아시죠? 그래가지고 그걸 다 합리화를 시켜버리는 거예요. แต่คนมากมายไม่ชอบทำและพูดคำเดียวง่ายๆครับพระเจ้ารู้ใช่ไหมแล้วจบไปเลยครับ 제가 계속 말하지만 우리가 할 일은 돈을 옮겨 놓는 것이고 อย่างที่ผมเคยบอกครับคือการย้ายหินออกสิ่งที่นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ 주님이 할 일은 죽고 나서 살리는 것이고 การสิ่งที่พระองค์ต้องทำคือช่วยเราซะที่ตายให้ฟื้นขึ้น 주님이 할 일은 일을 행하시고 성취하는 것이고 สิ่งที่พระองค์ต้องทำก็คือการทำงานที่สำเร็จครับ 우리는 선포하는 것인데 เราก็แค่ประกาศออกไปครับ 그걸 안 하면 주님께 해달라고 그러고 있는 거야. แต่เรากลับไม่ยอมพูดไปแต่ขอพระเจ้าอย่างเดียวให้ทำทุกอย่าง 그럼 안 돼요. 해야 돼요. อย่างนั้นไม่ได้ครับเราต้องทำครับ 그래서 이게 무슨 이야기입니까? นั่นหมายความว่าอะไรครับ 그래서 이제 이 망상 빨간 차의 이 법칙을 잘못 사용해서 큰 가부가 될 수 있는 기회를 놓친 사람이 있습니다. มีคนที่ใช้ระบบคัดกรองสมองนี้ผิดจนพลาดโอกาสไปครับ 미국의 스티브 유진이에게라는 이제 그 계산기를 만드는 엔지니어가 있었는데 คือในอเมริกามีคนหนึ่งที่ชื่อว่าสตีฟครับที่เขาทำเครื่องคิดเลขครับ 이 사람은 이제 HP사에서 이제 계산기를 만드는 엔지니어로 일하고 있었습니다. และเขาเนี่ยเป็นช่างที่ทำงานอยู่ในบริษัท HP ครับ 근데 이제 그 회사의 사장이 존영이라는 사장인데 แล้วประธานบริษัทที่นั่นเนี่ยมีชื่อว่าจอห์นวิก 자기가 이제 그래서 개인 퍼스널 컴퓨터를 만들었어요. และคือก็ได้บอกว่าต้องทำคอมพิวเตอร์ส่วนตัวครับ 그래서 계산기만 만들지 말고 그 당시 컴퓨터가 없었으니까 이 컴퓨터를 만들어 팝시다. ในสมัยนั้นยังไม่มีคอมพิวเตอร์ครับตอนนั้นก็เลยบอกกับประธานว่าอย่าสร้างแต่เครื่องคิดเลขเลยเราต้องทำคอมพิวเตอร์ด้วย 5번이나 간절히 말했는데 거절당했어요. พูดอย่างวิงวอนไปตั้ง5 ครั้งกับประธานแต่ถูกปฏิเสธหมดเลยครับ 빨간 차를 놓친 거죠. คือได้พลาดรถสีแดงครับ 그래서 회사를 나와가지고 แล้วได้ออกมาจากบริษัทนั้น 이제 같이 할 사람 찾았어요. แล้วหาคนที่ร่วมทำงานด้วยกัน 그러다가 스티브 잡스를 만난 거라. แล้วไปเจอสตีฟจ็อบส์ครับ 애플에. นั่น 그래서 คือในบริษัท Apple 둘이 이제 퍼스널 컴퓨터를 만들어가지고 สองคนนี้ก็ได้สร้างคอมพิวเตอร์ส่วนตัว 최초의 애플 퍼스널 컴퓨터인 거예요. นั่นคือคอมพิวเตอร์ส่วนตัว Apple เป็นครั้งได้เกิดขึ้นครับ 세계적인 회사가 됐습니다. กลายเป็นบริษัทระดับโลกครับ 그러니까 HP사의 그 존영이라는 사장은 수천억을 벌 수 있는 기회를 놓쳐버린 거죠. คือประธานบริษัท HP ครับจอห์นวิกคนนี้ได้พลาดโอกาสที่สามารถได้เงินเป็นหลายล้านครับ 이게 빨간 차를 놓쳐버리겠지. คือได้พลาดรถสีแดงครับ 근데 스티브 유진약은 계속해서 빨간 찾아서 스티브 잡스라는 빨간 차를 만져서 놀라운 기적을 만들어냈습니다. แต่คนที่ชื่อว่าสตีฟนี้หารถสีแดงเรื่อยๆครับจนได้พบกับสตีฟจ็อบส์ครับแล้วก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ครับ 예, 똑같습니다. เช่นเดียวกันครับ 우리 앞에 많은 빨간 차를 지나가고 있습니다.
มีรถสีแดงมากมายผ่านอยู่ข้างหน้าเราครับ 근데 이제 꿈이 있는 사람이 그 잡을 수가 있다는 것이지. แต่คนที่มีความฝันจะจับมันได้ครับ 그래서 오늘 여러분들이 꿈이 있냐 무엇이냐. เพราะฉะนั้นทุกท่านมีความฝันหรือเปล่าความฝันคือ 여러분 อะไร 소망을 문제에게 대답할 말이 있어야 되는 것처럼 เหมือนกับที่เราจะต้องมีคำตอบที่จะพูดถึงความหวัง 여러분 ครับ 하나님은 너희 안에 행하시는 하나님씩 우리에게 꿈을 주시고 계속해서 소원을 주고 성령께서 주고 계십니다. คือคนที่ทำงานในเราคือพระเจ้าแล้วก็จะให้ความฝันให้ความหวังกับเราเรื่อยๆพระวิญญาณก็จะให้กับเราเรื่อยๆครับ 그래서 여러분들이 이 부분을 정확하게 하나님 주신 것을 이제 이게 하나님께 구하면 주셔요. แล้วถ้าทุกท่านขอสิ่งนี้กับพระเจ้าอย่างชัดเจนพระเจ้าจะให้ครับ 또 여러분 꿈을 정하세요. และทุกท่านต้องเลือกความฝันครับ 그래서 우리가 이 기회를 잡기 위해서는 เพื่อเราจะคว้าโอกาส 해야 될 게 있어요. ต้องมีสิ่งที่เราต้องทำครับ 정확한 꿈을 목표를 가져야 됩니다. ต้องมีเป้าหมายต้องมีความฝันที่ชัดเจน 안 그러면 흔들림이 사람이 왔다 갔다 ไม่ 해서 งั้นคนจะสั่นไหวไปเรื่อยๆครับ 정확 목표가 정확해야 되고 เป้าหมายต้องชัดเจนครับ 그것을 매일매일 계속해서 상기시켜줘야 되는 것입니다. แล้วจะต้องให้จดจำต้องพูดซ้ำจดให้เราจดจำเรื่อยๆตลอดเวลาครับ 종이에 적든가 아니면 여침마다 일어날 때 말을 하든가 핸드폰에 메시지를 하든가 จะจดไว้หรือว่าจะพูดทุกเช้าหรือว่าทำอะไรสักอย่างครับ 그래야지만이 우리가 그 가치를 줄 때 확 잡을 수가 있는 거예요. ถึงจะสามารถคว้าไว้ได้เมื่อตอนที่เราให้คุณค่ากับมันครับ 지금 내가 계속해서 그래서 이걸 바꿔 말하면 이제 이 새마을 운동처럼 성령 운동 우리 마음에 계속해서 말씀을 내 목표를 뜻을 쌓아놓게 되면 มันก็เหมือนกับคือถ้าเราได้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราก็ได้ก่อความหวังและความฝันเป้าหมายของเราไว้ในใจเรื่อย 성경적으로 이것을 누가 6장 45절에 악인 그 쌓은 악에서 악이 나오고 선인 쌓은 선에서 선이 나온다는 것이죠. ๆนั่นคือเหมือนกับพระคำลูกาบทที่6ข้อที่45ที่บอกว่าถ้าเราเก็บความดีไว้ความดีจะออกมาถ้าเราเก็บความชั่วไว้ความชั่วก็จะออกมาครับ 10편 4절에 악인의 사상에는 하나님이 말씀이 없다는 거예요. แล้วในพระคำสดุดี 10편 4절 ในบทที่10ข้อที่4นะครับ 계속해서 우리가 이것을 이제 상기시켜줘야 돼요. เราจะต้องจารึกมันไว้ให้จดจำมันได้เรื่อยๆครับ 말씀을 쌓아놓으면 이제 ถ้าเก็บพระคำไว้ 생각이 들어올 때 물어낼 수가 있지만은 เมื่อที่ความคิดเข้ามาจะสามารถผลักมันออกไปได้ครับ 비어 있으면 빈 집에 재앙이 오는 것입니다. แต่ถ้ามันว่างอยู่ก็จะมีภัยพิบัติเข้ามาในบ้านที่มันว่างเปล่า 말씀이 ครับ 없으면 생각이 들어와가지고 우리 마음을 다 쑥대밭을 만들어버리는 거죠. คือความคิดก็จะเข้ามาในใจแล้วก็จะทำลายทุกอย่างในใจของเราทั้งหมดเลยค 우리가 รับ 여러분의 말씀을 뭐든 간에 계속해서 반복해서 해주는 게 굉장히 중요하다. เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามการที่ทำซ้ำเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่สำคัญครับ 오늘 이제 이 생각하는 것을 이제 현실화시키는 거죠. ในวันนี้ก็คือการทำให้ความคิดมันเกิดมาเป็นภาพจริงนะครับ 보이는 것은 보이지 않는 것에서 왔습니다. สิ่งที่มองเห็นมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น 그래서 이제 우리는 예수를 믿는 것은 보이는 세계에서 보이지 않는 세계로 갔다는 것이. คือการเข้าไปในโลกพระเยซูก็คือการจากโลกที่มองเห็นไปเข้าไปในโลกที่มองไม่เห็นครับ 다른 세계에 간 거예요. ไปอีกโลกหนึ่งครับ 그러니까 여러분이 보는 세계 가지고 말하는 사람은 수준이 낮은 사람이죠. คือคนที่ยังอยู่ในโลกที่มองเห็นเป็นคนที่ยังอยู่ในฐานะที่ต่ำอยู่ครับ 스크린 보이는 거 팽팽히 바꾸지 말고 놔두고 อย่าปล่อยสกรีนที่เรามองเห็นปล่อยมันไว้ครับ 보이지 않는 것을 바꾸면 แต่เมื่อเปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็น 보이는 것이 바뀌어져요. และสิ่งที่มองเห็นจะเปลี่ยน 아멘. อาเมนไหมครับ 그 사이 또 아멘이 줄어드네. 아멘하면 아멘 딱 하면 해줘야 แต่ 되는데. ระหว่างนั้นเสียงอาเมนลงไปอีกแล้วนะครับถ้าอาเมนก็ต้องอาเมนนะครับ 아멘. อาเมนใช่ไหมครับ 이렇게 해야 돼. 이렇게. ครับต้องอย่างนี้นะครับ 그럼 막 힘이 팍팍 온다고 우리가 힘이 팍팍 와. แล้วผมจะมีกำลังขึ้นมาทันทีเลยครับ 자, 그래서 이제 우리 히브리서 11장 1절 이제 믿음에 대한 얘기 보겠습니다. 믿음부터 어떻게 여러분들이 이 법칙을 활용한 사람들은 모든 사람이 축복을 받고 행복하게 돼요. แล้วจะพูดถึงเรื่องความเชื่อในฮีบรูบทที่11ข้อที่1เนี่ยคือคนที่ใช้สิ่งนี้เนี่ยทุกคนจะได้รับพระพรครับ 제가 이제 토고에서 말도 안 되는 일들을 계속 이룬 게 뭐냐면 이 법칙을 이용해서 한 거라는 것이지. คือสาเหตุที่มีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นที่โตโกเรื่อยๆเพราะผมใช้กฎเกณฑ์นี้ครับ 뭐 성령 천국기 사용법, 성령 사용법 똑같은 것인데 คือวิธีใช้กุญแจแผ่นดินสวรรค์หรือวิธีใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์มันเหมือนกันครับ 오늘은 뭐냐면 이제 생각을 현실화하는 방법. แล้ววันนี้ก็คือวิธีที่ทำให้ความคิดมันเป็นเรื่องจริง 예, 자
그러면 우리가 자 믿음은 바라는 것의 실상이라고 했습니다. ได้บอกว่าความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ 그러면 바란다는 것은 이제 상상한다 말이에요. คือการที่เราหวังก็คือการจินตนาการครับ 우리가 원한다는 것이지. คือเราต้องการ 희망, คือความหวัง 꿈 똑같은 말들이죠. ความฝันมันคือคำเดียวกันนั่นแหละครับ 그러려면 이제 우리가 이제 이 상상을 현실시키려면 내가 원하는 것이 분명히 해야 돼. 목표가 정확히 한다는 것이지. คือเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนต้องมีสิ่งที่เราต้องการอย่างชัดเจนครับ 여러분, 수신기에서 소리가 나오려면 이게 딱 주파수가 맞아야 나오는 거예요. การที่จะมีเสียงออกมาจากวิทยุเนี่ยคือมันจะต้องมีคลื่นที่ถูกต้องครับ 이게 틀리면 안 들려요. ถ้ามันผิดปุ๊บจะไม่ได้ยินเลยค 또 รับ 우리가 하나님께도 정확한 수신을 보내야지 하나님 반응이 오지. เพราะฉะนั้นเราต้องส่งคลื่นไปกับพระเจ้าอย่างชัดเจนถึงจะมีคลื่นกลับมาครับ 자, 우주는 통신회사라면 통신회사. คือเราไปเหมือนกับบริษัทการสื่อสารครับ 메시지를 정확히 보내야 답이 나오는 거예요. เราต้องส่งเมสเซจไปอย่างชัดเจนถึงจะมีคำตอบกลับมาครับ 야, 요새 AI 아세요? GTP? ทุกท่านช่วงนี้รู้ AI ไหมครับ ChatGPT 이제 컴퓨터 못 해도 돼. 못 해도 돼. คือสมัยนี้ไม่ต้องเก่งคอมก็ได้ครับ 이제는 AI만 사용법 배우면 แค่เรียนรู้วิธีการใช้ AI ครับ 야, 명령어를 어떻게 넣냐에서 답이 달라져 완전히. มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสั่งแบบไหนคำตอบจะต่างออกมาหมดเลยครับ 명령어만 정확히 넣어주면 ถ้าเราได้เขียนข้อความในการสั่งมันอย่างถูกต้อง 모든 답이 나와. มีคำตอบทุกอย่างครับ 설교하는 것도 바로 GTP 넣으면 번역이 다 돼버려. เทศนาธรรมเองครับถ้าเข้าไปใน GPT ปุ๊บมันแปลให้หมดเลยครับ 그래서 명령어를 정확히 넣는 게 중요하더라고요. คือการใส่คำสั่งที่ชัดเจนนั่นสำคัญมากครับ 똑같은 거예요. เช่นเดียวกันครับ 여러분이 원하는 목표가 정확해야 된다 이거지. ทุกท่านต้องมีเป้าหมายที่ทุกท่านต้องการให้ชัดเจนครับ 그래야 뭐 되든 말든 하지. แล้วมันถึงจะได้หรือไม่ได้ครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 그래서 이제 이것이 내 것이 남은 원하는 것이 내 원하는 것이 돼야 돼 이거지. คือมันไม่ใช่ต้องเป็นของคนอื่นแต่ว่าเป็นสิ่งที่ฉันต้องการของ 그러면 여러분 ฉัน 이제 ครับ 그 목표가 있으면 ถ้าทุกท่านมีเป้าหมาย 원한 있으면 มีความต้องการ 그것을 어떻게 하냐면 이제 그것을 이루었을 때의 모습을 계속 상상해야 돼요. สิ่งนั้นเนี่ยคือเราต้องจินตนาการถึงสภาพที่เราทำมันสำเร็จเรื่อยๆครับ 그래서 막 기분이 좋고 미소가 나오고 기분이 좋아지면 แล้วเมื่อตอนที่เราอารมณ์ดีมีรอยยิ้มขึ้นมา 그래서 바로 내 감정이 아니고 주께 온 것이라는 것이지. และนั่นคือไม่ใช่ความรู้สึกของเราแต่เป็นสิ่งที่มาจากพระองค์ครับ 그래서 그것은 분명히 이루어집니다. และสิ่งนั้นจะเป็นจริงอย่างแน่นอนครับ 근데 원하는 것이 이루어진 것을 내가 상상했는데 แต่เราจินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการครับ 아무 감정이 없어. แต่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยครับ 그러면 이것은 잡생각이다. นั่นคือความคิดไร้สาระครับ 예. 자, 그래서 근데 내가 원하는 걸 잘 모르겠다. 내 원하는 게 뭔지 모르겠다. แต่บางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไร 그러면 여러분 내가 원하지 않는 걸 이렇게 적어보세요. 내가 원하지 않는 것. งั้นทุกท่านลองจดในสิ่งที่ต้องการครับ 그러면 내가 원하는 것이 보입니다. และจะเห็นสิ่งที่เราต้องการครับ 그것을 이제 우리가 이 무의식 아니야? 무의식 잠재 의식에 각인을 시켜야 돼. แล้วเราจะต้องจารึกเข้าไปในโลกของคือการไม่รู้สึกตัวครับ 여러분 이제 모든 것들이 뭐냐면 이제 여러분 보세요. 복싱 선수든 이 배드민턴 선수든 คือไม่ว่าจะเป็นนักมวยหรือจะเป็นนักแบด 딱 보자마자 자동으로 나가야 돼. 자동으로. คือเมื่อเห็นปุ๊บต้องไปอัตโนมัติไปทันทีครับ 내가 이렇게 했다 의식하고 나가면 이미 시간 잊어버려요. ไม่ใช่คิดว่าฉันต้องตีแบบนี้แล้วทำมันจะช้าครับ 자동 나오게 돼. มันออกมาอัตโนมัติเลยครับ 그 잠재 의식에 입력 의식인 거예요. มันจะอยู่ในการที่เราไม่รู้สึกตัวครับ 수많은 반복된 일을 통해서만 가능하다 이거지. คือมันจะเป็นไปได้เมื่อตอนที่เราทำมันซ้ำเรื่อยๆครับ 자, 그럼 이제 우리가 이제 원하는 자 히브리서 11장 1절 믿음은 바라는 것의 실상이다. ในฮีบรูบทที่11ข้อที่1ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ 믿음이라는 것은 내가 원하고 상상하는 것을 이제 시각화시키는 것이라는 것이죠. ความเชื่อคือสิ่งที่เราจินตนาการและสิ่งที่เรามั่นใจครับให้มันเป็นจริงครับ 네, 이것이 굉장히 중요합니다. นี่คือสิ่งที่สำคัญมากครับ 그럼 이것을 해야 되는 핵심된 이유가 있습니다. มันมีสาเหตุที่เราต้องทำครับ 네, 자 내가 원하는 것을 이미 이룬 것을 상상했을 때 เมื่อตอนที่เราจินตนาการถึงสิ่งที่เราทำให้มันสำเร็จ 그러면
기쁨과 벅찬 감정과 기쁨이 옵니다. แล้วมันจะมีความเปรมปรีมีความรู้สึกดีใจเปี่ยมล้นอะไรอย่างนี้ครับ 네, 이렇게 되면 เมื่อเป็นอย่างนั้น 사람들은 뭐냐면 우리 마음은 자석과 같아서 จิตใจของมนุษย์เราเป็นเหมือนแม่เหล็กครับ 내 마음에 있는 것을 끌어오는 거예요. แล้วจะดึงสิ่งที่มันอยู่ในใจเราครับ 그래서 끌어오게 되는 거예요. จะดึงเข้ามาหาครับ 자, 이게 주파수가 정확해야 그것이 나에게 온다는 것이죠. พูดง่ายๆว่าต้องมีคลื่นที่ชัดเจนถึงจะมาเข้ามาหาได้ 자, เราได้ 그러니까 여러분 내가 메시지가 정확해야 입력이 정확해야 GTP에서 그 AI에서 정확한 답이 올 것처럼 มันเหมือนกับต้องมีคำสั่งที่ถูกต้องชัดเจนถึงจะมีคำตอบออกมาได้อย่างชัดเจน 내 ถูกต้อง 명령어가 정확하지 않으면 정확한 답이 안 와요. แต่ถ้าคำสั่งของผมมันไม่ชัดเจนจะได้รับคำตอบที่ไม่ชัดเจนครับ 자, 그 뇌 과학자 중에 조 스펜서라는 과학자가 있어요. ในนักวิทยาศาสตร์สมองเนี่ยมีคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าโจสเปนเซอร์ครับ 신경 가소성의 법칙. 신경 가소성. 이거 해보세요. 따라서 해보세요. 시작. 신경 가소성. ครับเราจะลองดู 살아서. เราจะลองดูนะครับมันคือระบบ 읽어보세요. 신경 ความยืดหยุ่นของระบบประสาทครับ 신경 가소성이 뭐냐면 ความยืดหยุ่นของระบบประสาทก็คือ 자, 우리 뇌는 내가 이루어진 것, 내가 다이렉터가 됐다고 회사의 다이렉터가 되기를 원하는데 สมมติว่าเราต้องการที่จะเป็นเหมือนประธานบริษัท 내가 다이렉터 됐다고 하면 งั้นถ้าเราคิดว่าฉันเป็นประธาน 우리 뇌의 뉴런이라는 것은 죄에 배치가 됩니다. 뉴런 재배치. มันจะต้องคือปรับการเรียบเรียงระบบประสาทใหม่ครับ 자, 제가 해볼게요. 자, 무슨 จะลอง 말인지. พูดนะครับว่ามันหมายความว่าอะไรนะครับ 제가 이제 영국에 집회를 갔는데 ผมได้ไปงานอบรมที่ประเทศอังกฤษครับ 우리 성교학에서 연락이 왔어요. 목사님, 샤워장에 하수가 이미 모래 같은 게 차가지고 막혀서 물이 안 내려갑니다. แล้วก็ได้รับการติดต่อมาครับมาว่าห้องอาบน้ำอาจารย์ตอนนี้ห้องอาบน้ำเนี่ยมันทรายมันเต็มมันท่อมันตันน้ำก็เลยไม่ไหล 다 깨트려가지고 다시 하우스를 보드를 모가지고 다시 화장실 이런 건물 화장실 다시 파워풀을 무대한다는 것이지. เขาบอกว่ามันต้องไปทำลายแล้วก็ต้องเอาสิ่งที่มันอยู่ในท่อออกหมดเลยครับ 그래서 이제 그 이런 파이프 기술자를 부르니까 다 깨트려 묻으라고 한다. แล้วพอไปเรียกช่างฝีมือครับทางด้านท่อเนี่ยเขาพูดอย่างนี้ว่าต้องทำลายแล้วต้องเอาของที่มันอยู่ในท่อออกมา 그래서 또 돈을 달라고 한다. แล้วเขาขอเงินจากเรา 건물을 깨트리고 ต้องทำลายตึก 물이 안 내려가니까 샤워도 못하고 เพราะน้ำไม่ไหลเข้าไปในท่อก็เลยอาบน้ำกันไม่ได้ 그래서 또 파이프를 묻어가지고 แล้วก็ต้องไปฝังท่อ 밖에다가 물반 그 샤워한 물이 흘러내려가서 그 구덩이에 구덩이에 모으자. แล้วก็เอาน้ำที่เราอาบน้ำเนี่ยที่เป็นน้ำเสียเนี่ยไหลเข้าไปในท่อในถังที่เราทำแล้วไปฝังดีกว่า 야, 하지 마라. แต่ผมก็บอกว่าไม่ต้องทำ 내가 가볼게. เดี๋ยวผมจะไปดู 일주일이 왔어요. 일주일 후에 แล้ว1 อาทิตย์หลังจากนั้นผมก็ได้ไปครับ 토요일날 도착했는데 แล้วไปถึงวันเสาร์ครับ 이제 일요일날 예배를 봐야 돼. แล้วจะต้องนมัสการวันอาทิตย์ 물이 안 내려가니까 냄새가 진동하고 พอน้ำมันไม่ไหลออกไปเนี่ยคือกลิ่นมันเหม็นมากเลยครับ 이 바보들은 다 뭐 다른 멀리 가서 샤워하고 오고 밤에 12시까지 막 오고 แล้วพวกคนอื่นๆที่โง่เหล่านี้เนี่ยก็จะไปอาบน้ำที่ไกลกันมากแล้วก็ไปเดินไปอาบน้ำแล้วกลับมา 300m 다른 또 집 우리 그 센터가 있는데 가서 샤워하고 밤에 막 문 열고 다니고 막 난리가 아니에요. ก็จะมีศูนย์อีกที่หนึ่งที่ห่างจากที่เราอยู่ประมาณ300 เมตรก็จะไปอาบน้ำที่โน่นแล้วกลับมา 그 กัน 길가에 이런 구덩이를 파가지고 이제 파놓거나 แล้วเขาก็ไปขุดหลุมที่ข้างทางครับไว้ใหญ่มากเลยครับ 사람이 하다 빠져 죽으면 어떻게 되겠어? แล้วถ้าคนตกลงไปตายจะทำไงล่ะครับ 다 나한테 오는 거지. คือทุกอย่างโทษจะมาอยู่ที่ผมครับ 이들은 뭐냐면 나는 몰라. ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยก็จะบอกว่าอ๋อฉันไม่รู้ 나는 몰라. ฉันไม่รู้ 나는 안 돼. 나는 뭐다 안 돼. ฉันไม่ได้หรอกฉันไม่รู้ 그러니까 이 뇌가 정지가 돼버린 거예요. เพราะฉะนั้นสมองห
หยุดทำงานครับ 자, 제가 이 부분에 설교했습니다. ผมเคยเทศถึงเรื่องนี้นะครับ 무슨 말입니까? 앞전에 설교했던 이야기 기억나십니까? ผมจำได้ไหมครับที่ผมเคยเทศไป 기억 안 나요? จำไม่ได้หรอครับ 치킨 대가리도 아닐 건데. 치킨 대가리도 아닌데 다 이제 없어. ทั้งที่ไม่ใช่สมองไก่แต่ลืมกันไปหมดแล้วหรอครับ 잠언 6장 2절. ในสุภาษิตบทที่ 6 ข้อที่ 네가 네 말에 매였으면 잡히게 됐다. 2 ได้บอกว่าถ้าเรายึดติดกับคำของเราเราก็จะถูกจับไว้ 나는 안 돼, 나는 못해, 나는 돈이 없어, 가난해 하면 이제 우리 뇌는 스탑이 됩니다. 스스로 자기를 얽어맸다는 것이지. เมื่อตอนที่เราพูดว่าฉันไม่ได้ฉันไม่รู้ฉันยากจนคือสมองเราจะหยุดทำงานครับ 그러니까 이 사람도 내가 스톱이 됐어요. คือคนเหล่านี้สมองหยุดทำงานครับ 나는 몰라, ฉันไม่รู้ 할 수 없어. ฉันทำไม่ได้ 그래가지고 이제 집을 다 쑥대밭을 만들어 놓은 거예요. แล้วทำให้บ้านเนี่ยมันเละเทะหมดเลยครับ 저는 이 문제를 해결해야 돼요. แต่ผมต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ 내일 형제님이 수백 명 오는데 เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีบัสเตอร์มาประมาณ900คนครับ 가서 소변도 못 보고 ก็จะปัสสาวะกันไม่ได้ 그럼 막 난리가 나. 이제 교회 안 오겠죠. 누가 더러운 두니까. คงจะเกิดเรื่องวุ่นวายมากแล้วคนคงจะไม่มาโบสถ์กันแล้วครับ 그래서 저희가 이제 철사로 뚫어보기도 하고 ผมก็ลอง 그 철사로 ลองไปเอาพวกเหล็กเนี่ยไปลองไปแทงไม่ให้ทะลุ 이제 수도의 호스의 물을 여기 가지고 여러분 잘 배우세요. 다 이거 다 지혜. ทุกท่านต้องเรียนรู้นะครับนี่คือสติปัญญา 호스가 막혔을 때 ตอนที่ท่อตัน 수하우 호스를 넣어가지고 이거 막아가지고 압력을 틀었어요. แล้วก็ไปปิดรูทั้งหมดแล้วก็ไปเอาสายมาต่อนะครับ 근데 수도가 약해 밤이라서 그 대문이 뚫리는데 แล้วส่วนมากครับถ้าทำอย่างนี้แล้วที่มันตันมันจะทะลุครับ 정화조 물탱크 들어가가지고 막 쑤셨어요. ผมก็เข้าไปตรงก็คือไปตรงที่เขาเก็บน้ำเสียครับแล้วไปหยอดไปแทงอะไรอย่างเงี้ยครับ 모래가 막 많이 들어간 거라 이거 빠쁘에. คือทรายมันเข้าไปในท่อเยอะมากครับ 배수구 빠쁘에. คือในท่อน้ำเสียนะครับ 물이 안 내려가요. แล้วน้ำก็เลยไม่ไหล 그래서 좀 나오다 말아버려요. 물 틀어놨는데 이렇게 막 막아가지고 압력했는데. คือน้ำมันก็จะไหลนิดนึงแล้วก็ไม่ไหลต่อให้เปิดน้ำแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ 그래서 이제 안 돼가지고 마지막에 이제 펌프가 있어가지고 มันก็ทำไม่สำเร็จสุดท้ายมันก็จะมี 큰 ตัวปั๊ม 통에다 ครับ 물 해가지고 ใส่น้ำเข้าไปในถังใหญ่ 펌프해서 나오는 물 화수를 해가지고 이 드레인에 눌러놓고 꽉 눌러고 다른 데 다 눌러놓고 막아놓고 คือก็จะไปปิดรูอื่นไว้หมดเลยครับแล้วก็เอาท่อเนี่ยไปต่อกับที่มันตันอยู่ 모터를 오는 거예요. แล้วเปิดมอเตอร์ครับ 빵! 하면서 이제 이게 앞에 덮어놓은 커버가 날아가 본 거야. แล้ว 세니까. มันก็ดังปั้งครับเพราะว่าไอ้ฝาปิดที่เราปิดไว้เนี่ยมันเพราะว่าแรงดันมันแรงมากมันก็จะปลิวไปเลยครับ 이걸 빼내고 100mm 이제 그것을 다시 또 집어넣어가지고 แล้วก็เอามันออกแล้วก็เอาเข้าไปในที่มันกว้างประมาณ100 มิลอีกครับ 스위치를 오너니까 딱! 뻥 뚫린 거예요. แล้วเปิดสวิตช์อีกปั้งแล้วมันก็ทะลุครับ 그래서 문제가 완전히 해결돼 버렸죠. ปัญหาก็เลยแก้ไขหมดเลยครับ 자, 사이가 뭡니까? สาเหตุคืออะไรครับ 나는 못해. 안 돼. 그러니까 이게 정제된 거라. ฉันทำไม่ได้ไม่รู้สมองก็เลยหยุดทำงาน 근데 한번 해보자. แต่งั้นลองทำดูซิสักครั้ง 문제 해결해야 돼. 안 그러면 안 돼. ต้องแก้ไขปัญหาไม่แก้ไม่ได้ 그래서 이 문제를 해결했다는 것이. ก็เลยแก้ปัญหาได้ 이게 무슨 이야기냐? มันหมายความว่าอะไรครับ 여러분이 바라는 것을 시각화시켜서 여러분이 시각시나 뭐냐면 상상은 내가 원하는 것을 내가 이미 예를 들면 내가 사장이 되고 온다고 사장이 된 모습을 내가 상상을 하게 되면 ถ้าเราจินตนาการยกตัวอย่างเราจินตนาการว่าเราได้กลายเป็นประธานบริษัท 우리 뇌는 이제 내가 사장이 된 것으로 누런이 재배치가 되는 거예요. งั้นสมองของเราก็จะตั้งระบบใหม่ครับว่าเราเป็นประธานครับ 자, 쉽게 말하면 무슨 말이냐면 이제 ถ้าให้พูดง่ายๆคือมันหมายความว่า 여러분 이 트럼프 대통령이 멜라니가 이번 재선회가 대통령이 됐습니다. 트럼프 멜라니가 재선회. คือครั้งนี้ครับก็จะมีประธานาธิบดีคนที่ชื่อว่าทรัมป์ใช่ไหมครับก็มาออกมาเหมือนเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งครับ 한번 해봤기 때문에 เพราะว่าเคยเลือกตั้งมาแล้วครับ 너무 대통령이나 영부인을 편안하게 하는 거예요. เขาก็เลยสามารถ 그 임무를 편안하게 수행해, 편안하게. คือเขาก็ได้ทำงานกับ
ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีแล้วก็กับคือภรรยาของประธานาธิบดีเนี่ยเขาได้ทำงานกับพวกเขาอย่างสบายมากเลยครับ 그래서 멜라니는 그 백악관 안 가고 이제 집에 있다가 국정 일을 수행할 때만 가는 거예요. คนที่ชื่อว่าเมลานีเนี่ยประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยก็เลยแทบไม่ค่อยเข้าไปในไวท์เฮาส์เลยครับ 한번 해봤기 때문에 เพราะเคยทำมาครั้งหนึ่ง 너무 자유로운 거다. มันก็เลยไหลไปอย่างเป็นอิสระ 이게 มาก 무슨 เป็น 이야기냐면 อย่างธรรมชาติมากครับมันหมายความ 여러분이 ว่า 구체적으로 내가 이제 태우의 제일 좋은 회사에 내가 취직하고 싶다. สมมติว่าเราอยากจะทำงานในบริษัทที่ดีที่สุดในประเทศไทย 한번 그런 마음이 있어요. ใครที่มีใจแบบนี้ยกมื 제일 อขึ้น 좋은 หน่อยครับ 은행. 뭐 ธนาคารที่ดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยครับ 어디 자 선배님 저 이거 어디 취직하고 싶어요? 자 이쪽에 เซสเตอร์ครับตรงนั้น 이쪽에 이거 ที่แถวตรงเนี้ยครับ 어디 ครับ 어디 อยากเข้าที่ไหนครับ 아 크게 봐 พูดดังๆหน่อยครับ 크게 พูดดังๆหน่อยครับ선생이 이제 국제 선생이 되고 싶다. 국제 어디 국제 ที่ไหนอะครับอะไรนะครับเบลล่ารันโกเซ 좋은 학교예요? เป็นโรงเรียนที่ดีเหรอครับ 그럼 지금부터 가르쳐 줄게 잘 들어봐요. 해요. 자 봐요. งั้นผมจะสอนนะครับลองดูนะครับ 그 학교 인터넷 들어가서 직원이 몇 명이고 เข้าอินเทอร์เน็ตไปดูว่ามีรับเข้าผู้เข้าสอนจะกี่คน 회사가 어떻게 생겼고 แล้วที่นั่นเดี๋ยวมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร 무슨 부서가 있고 แล้วมีหน่วยอะไรบ้าง 내가 어떤 곳에 일하고 싶은가 แล้วเราอยากจะทำงานตรงไหน 그걸 생각하세요. ต้องคิดก่อน 그래가지고 어디 무슨 과에 무슨 사무실에 무슨 위치에 앉아가지고 คือทำงานในอยู่ในกลุ่มไหนในหน่วยไหนอยู่ตำแหน่งไหน 네, 일하고 있는가. แล้วกำลังทำงานอะไรอยู่ 그래서 계속 상상해야 돼. ต้องจินตนาการครับ 그래서 그게 내가 원하는 것을 이제 실제 이루어진 것을 계속 이것이 내 마음이 기쁨과 감동이 올 때까지 계속 해야 돼. คือจะต้องทำไปเรื่อยๆจินตนาการคิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีความเป็นปีมีความประทับใจเข้ามาครับ 그러면 이미 내 마음에 이루어진 것이기 때문에 แล้วเมื่อตอนที่มันเป็นไปแล้วในจิตใจของเรา 그 내가 원하는 그 학교 선생의 태도로 보게 되고 라고- 생각하게 되고 말하게 되니까 แล้วเราก็จะดูท่าทีของคุณครูในโรงเรียนนั้น แล้วพูดในท่าทีของคุณครูในโรงเรียนนั้น แล้วก็ทำแบบนั้น 그대로 되는 거예요. แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นครับ 이렇게 하게 되면 ถ้าทำอย่างนี้ 우리의 무의식의 각인 입력이 되는 것입니다. มันจะถูกจารึกไว้ในคือประสาทสัมผัสของเรา 자, 그럼 똑같은 일을 21일간 하면 습관이 됩니다. เมื่อตอนที่ได้ทำสิ่งที่เหมือนกัน 21일. 21 วันมันจะเป็นนิสัยครับ 그럼 이게 습관이 되면 습관. มันคือเป็นนิสัยครับ 습관이 되면 일이 굉장히 쉽습니다. เมื่อเป็นนิสัยแล้วจะทำง่ายมากเลยครับ 그다음에 이것을 이제 91일을 하면 แล้วถ้าทำอย่างนี้ไปอีก 91 วัน 100일을 하게 되면 คือ100 วันนะครับ100 วัน 우리 무의식에 입력이 됩니다. มันจะถูกจารึกไว้ในประสาทสัมผัสของเราครับ 예. 그럼 우리 삶은 90%가 무의식에 의해서 행동하게 되어 있습니다. และชีวิตของเรากระทำมาจากประสาทสัมผัสของเรา 90% ครับ 예. 그러면 그대로 됩니다. แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นครับ 뭐라고요? อะไรนะครับ 그대로 됩니다. แล้วจะเป็นอย่างนั้นครับ 자, 그다음에 두 번째가 뭐냐면 และอย่างที่สองก็คือ 창세기 1장 2절 3절입니다. ในปฐมกาล 첫 번째가 뭐냐면 이제 원하는 것을 상상으로 시각시키는 것이고 อย่างแรกก็คือการที่ทำให้สิ่งที่เราจินตนาการเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นจริงนะครับ 예. 두 번째는 뭐냐면 이제 선포는 선포. อย่างที่สองก็คือการประกาศการพูดออกไป 예. 자, 1장 2절 3절 읽겠습니다. ในปฐมกาลบทที่1ข้อที่2และ3นะครับจะอ่านนะครับ 이거 하나 배워놓으면 여러분 놀라운 기적을 만들어내요 삶 속에서. ถ้าทุกท่านได้เรียนรู้สิ่งนี้จะได้กระทำสิ่งที่อัศจรรย์ในชีวิตนะครับ 예, 믿으면 실상이 되니까 เพราะความเชื่อมันจะเป็นความจริงครับเป็นภาพจริงนะครับ แผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้น พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้น 자, 이 모든 것의 만물이 자 하나님의 수면에 이렇게 운행하고 있다고 했습니다. ได้บอกว่าสรรพสิ่งเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่เหนือน้ำครับ 근데 하나님께서 비시절 말씀으로 선포를 하니까 แต่เมื่อตอนที่พระเจ้าได้ประกาศออกไปครับว่าจงเกิดความสว่าง 그때부터 성령이 일해 가지고 그 모든 것을 이루시라는 것이죠. ตั้งแต่ตอนนั้นพระวิญญาณทรงทำงานและทำทุกอย่างให้สำเร็จ 자,
여러분이 원하는 것이 있으면 ถ้ามีสิ่งที่ทุกท่านต้องการ 그래서 한 문장에 딱 만들어 가지고 ก็ทำประโยคนึงขึ้นมาครับ 그것이 100번씩 써보세요. และลองเขียนสักครั้งละ100 ครั้ง 쓰기 어려우면 ถ้าไม่อยากเขียน 말을 해보세요. พูดครับ 저희 이제 그 토고에 연금 공장의 국장으로 일하는 사람이 있습니다. 형제가 있습니다. คือมีบัตเตอร์คนหนึ่งของเราที่โตโกครับที่เขากำลังทำงานอยู่ในบริษัทครับ 네가 ในโรงงาน 뭘 원하냐? เธอต้องการอะไรหรอ 건강공단의 사장이 되기를 원한다는 것이죠. บอกว่าคืออยากจะเป็นประธานบริษัทครับ 그러면 지금부터 하루에 100번씩 내가 그 건강공단의 사장이다. 건강 사장이다. 써봐라. งั้นเธอก็เขียนวันละ100 ครั้งว่าฉันเป็นประธานบริษัทด้านสุขภาพถ้าไม่ประธานบริษัทเขียน100 ครั้ง 100번씩 100일을 써봐라. เขียน100 ครั้งเป็นเวลา100 วัน 자, 그러면 이게 뭐냐면 이제 우리 마음에 무엇이 입력이 되는 거예요. 각인들이 각인시키기 위한 방법이라. นั่นคือวิธีที่จะทำให้มันจารึกลงไปในคือความไม่รู้สึกตัวคือมันประสาทสัมผัสนั่นเองครับ 제가 말을 한 것처럼 เหมือนกับที่ผมพูดครับ 토고는 세계 중 똑같은 얘기예요. 지금 얘기가. โตโกเป็นศูนย์กลางของโลกคือพูดเรื่องเดิมๆนั่นแหละครับ 과학적으로 설명하는 거예요. 지금 이게. ผมกำลังอธิบายด้านวิทยา 토고는 ศาสตร์ 세계가 นะครับ 중심이다. โตโกเป็นศูนย์กลางของโลก 100개 센터 มีศูนย์100 แห่ง 이렇게 계속 하게 되니까 พอพูดเรื่อย 모든 것은 똑같은 길이 뭐예요? ๆ ทุกอย่างสิ่งที่เหมือนกันมันจะรวมตัวกัน 여러분이 불평하기 시작하면 ถ้าทุกท่านเริ่มมีคำบ่น 불평 넣기 모입니다. พวกคำบ่นก็จะมารวมตัวกันครับ 담배 피우기 시작하면 ถ้าเริ่มสูบบุหรี่ 그런 놈끼리 모입니다. คนเหล่านั้นแหละครับมันจะมารวมตัวกันครับ 끌어오는 거예요. 같은 จะ 것들이. ดึงมากันครับ 화석처럼. เหมือนกับแม่เหล็กครับ 그러니까 여러분이 마음에 그것이 이루어지면 끌어오는 거예요. คือเมื่อตอนที่มันสำเร็จอะไรในใจจะลากสิ่งนั้นเข้ามาครับ 그래서 이거 100일을 했는데 เมื่อตอนที่ทำไป100 วัน 마음에 입력이 되니까 เมื่อมันถูกจารึกไว้ในใจ 진짜로 이번에 됐어요. 연구원 사장이 됐어요. และบัตเตอร์คนนี้ก็ได้กลายเป็นประธานบริษัทจริงๆ 사장이 되니까 우리 아프리카에서 그 사람이 100만 원 월급 받았는데 แล้วเขาคนนี้เนี่ยก็ได้รับเงินเดือนประมาณ 30,000 บาทครับ 1,000달러에서 4,000달러 올라갔어요. คือจากขอโทษนะครับจาก$1,000เนี่ยตอนนี้เงินเดือนเพิ่มเป็น$4,000 거기에 장관이 있던 자리인데 ช่างวัน 장관이 그 겸직하고 있었어요. คือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่ไปอยู่ตำแหน่งนั้น 우리 ครับ 혼자 그 자리에 올라간 거야. แต่ตอนนี้บัตเตอร์คนนี้ไปอยู่ตำแหน่งนั้น 그래서 자동차가 나오고 ก็เลยมีได้รถมา 경비가 나오고 또 มีค่ารถเข้ามา 자기가 자유롭게 쓸 수 있는 돈이 엄청 많아요. แล้วมีเงินที่เขาสามารถใช้อย่างอิสระได้เยอะมากเลยครับ 우리 교회 형제 2명을 또 자기 교회에서 취직시키고 เขาก็เลยไปเลือกบัตเตอร์ที่ในโบสถ์เราอีก2 คนเข้ามาในบริษัทเขาเอง 자기 집에 경호원을 세우고 แล้วก็ตั้งยามขึ้นมาในบ้านตัวเอง 그래서 내가 너 또 장관이라 장관 แล้วผมก็พูดกับเขาว่างั้นเธอเป็นรัฐมนตรีนะ 재무장관 ครับรัฐมนตรีด้าน 앞으로 좀 있어도 내가 좀 재무장관한테 또 와서 간증할 테니까 ด้านคือด้านไหนผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับคือแล้วผมจะมาบอกนะครับว่าเขาเป็นรัฐมนตรีหรือยังครั้งหน้านะครับ 그래서 기적을 경험한 거라 แล้วจะได้ประสบการณ์ถึงปาฏิหาริย์ครับ 이게 이제 믿음이래 믿음 นั่นคือความเชื่อครับ 그래서 이 선포하는 게 중요하답니다 เพราะฉะนั้นการประกาศเป็นสิ่งที่สำคัญครับ 왜냐하면 그것이 바로 우리 계속 입으로 하든가 짧은 문장을 아니면 쓰든가 해서 있어서 우리 무의식에 각인을 시키는 것입니다 เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องทำเรื่อยๆครับไม่ว่าจะพูดหรือจะเขียนครับ 그러면 และต้องจารึกอยู่ในใจ 그때부터 그것이 나를 이끌어갑니다 และสิ่งนั้นจะนำตัวเราไปครับ 자 제가 이제 목사님 하신 토하고는 세계적 부자고 주는 나다 이것을 계속 하니까 이것이 나를 지배를 해가지고 เมื่อตอนที่ผมพูดเรื่อยๆครับที่อาจารย์พูดกับผมโตก็เป็นศูนย์กลางของโลกจนสิ่งนั้นมาครองผมครับ 무의식에 입력돼가지고 มันถูกจารึกอยู่ในประสาทสัมผัสครับใน 이것이 ความ 나를 รู้สึกตัว 이끌어가고 สิ่งนั้นก็จะนำผมไป 빨간색 법칙처럼 มันเหมือนกฎเกณฑ์ของรถสีแดง 이게 ครับ 되니까 พอเป็นอย่างนั้น 그 기회를 잡게 됐다는 것이죠 ก็เลยไปคว้าโอกาสครับ 대부분 이 성공한 사람들이 이런 마인드를 가지고 있어요 คือคนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จจะมี mindset แบบนี้ 이 ครับ 방법을 사용한 거예요 ใช้วิธีนี้ครับ 바로 이거 믿음이야 믿음 นี่คือความเชื่อครับ 지금 믿음을 성경에 지금 설명하고 있어요 ตอนนี้กำลังอธิบายถึงความเชื่ออยู่นะครับ 선포하는 것이 굉장히 중요하다는 것이죠 เพราะฉะนั้นการประกาศเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ 자 우리 그래서 우리 마가복음 11장 24절을 보겠습니다 และเราจะดูในมาระโกบทที่11ข้อที่24นะครับ 선포하라 자 뭐라고요? ให้ประกาศ 두 อะไรนะครับ 번째가 อย่างที่2คืออะไรนะครับ 선포하라 ประกาศนะครับ 마가복음 21장 24절
ในมาระโกบทที่ 21 11장 24절. ในบทที่ 11 ข้อที่ 24 นะครับ 기도하고 구한 것은 받은 줄로 믿으라. 그러면 그대로 되리라. ได้บอกว่าขณะเมื่ออธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับแล้วท่านจะได้รับสิ่งนั้น 자, 많은 사람들이 현재형이 아닌 많은 현재형이나 미래형으로 구합니다. คนมากมายจะขอครับในเรื่องปัจจุบันหรือในอนาคตครับ 여러분 현재형이 아닌 미래형이 아닌 과거형으로 말해야 한다는 것입니다. แต่เราจะต้องพูดในคำพูดด้านในก็คือเชิงอดีตครับ 자, 기도하는 것은 지금 없기 때문에 기도한 거 아닙니까? เพราะเราไม่มีเราก็เลยขอถูกไหมครับ 성경 뭐라고 했습니까? แต่พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ 받은 줄로 믿으라. จงเชื่อว่าได้รับแล้ว 그러니까 현재형, 미래형으로 말해야 돼요. 과거형으로 말해야 돼요. งั้นต้องพูดเชิงปัจจุบันหรืออนาคตหรืออดีตครับ 뭐라 그래? 과거형, 자, 그러면 마가복음 11장은 우리가 말할 때 과거형으로 해야 돼, 미래형으로 해야 돼. ในมาระโกบทที่ 11 นี้เราต้องพูดในเชิงไหนครับในอดีตหรืออนาคตหรือเชิงไหนครับ과거형이냐, 과거형. ต้องเป็นอดีตสิครับ 돈 주세요, 기도했어요. สมมติว่าอธิษฐานว่าขอเงินหน่อย 그 다음에 어떻게 해야 돼? แล้วต้องทำไงครับ 2단계가 ขั้นที่ 2 คืออะไรครับ 돈 주서 감사합니다. ขอบคุณที่ให้เงิน 받은 줄로 믿으라. จงเชื่อว่าได้รับแล้ว 그럼 그대로 되리라. งั้นจะเป็นอย่างนั้น 그럼 아멘 해야 되는데 맹 하고 있네. ต้องอาเมนสิครับทำไมไม่อาเมนล่ะครับ 그래. ครับต้องอย่างนี้ครับ 어째 오늘 여학생들 또 똑똑한 남자 학생들보다 รู้สึกว่าฝั่งผู้หญิงฉลาดกว่าฝั่งผู้ชายนะครับ 이야기는 뭐야? 문제 이제 2단계 과거형으로 말하는 거잖아. ขั้นที่ 2 ก็คือต้องพูดในเชิงอดีตครับ 돈 주세요 기도했습니다. 이제 주셔서 감사합니다. เพราะอธิษฐานขอเงินไปแล้วขอบคุณที่ให้เงิน 사장이 되기로 했으면 사장이 되어서 감사합니다. ถ้าสมมติว่าเป็นประธานในบริษัทก็คือขอบคุณที่ได้เป็นประธานบ 사장처럼 ริษัท 생각하고 말하고 행동하면 เมื่อคิดว่าเป็นประธานบริษัท แล้วพูดเหมือนประธานบริษัทแล้วกระทำตัวเหมือนประธานบริษัท 그대로 되는 거예요. นั้นก็จะเป็นอย่างนั้นครับ 자, 제가 이제 제가 아프리카에 있는데 많은 사람들이 이제 그 믿음을 따라서 똥차, 중고차를 사고 다닙니다. คือผมอยู่ที่แอฟริกาครับแล้วคนมากมายติดตามความเชื่อแล้วจะไปชอบไปซื้อรถเสียรถเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ 고장 정비소 가면 하나 고치면 2개 고장 내버려요. เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตอนที่ไปซ่อมเนี่ยไปซ่อมอันนึงเสีย2อย่างครับ 저는 계속해서 선포했어요. ผมก็เลยประกาศเรื่อยๆครับ 4륜구동 차 무슨 색깔 차를 주세요. พระเจ้าขอรถขับเคลื่อนด้วย4ล้อสีอันนี้ 계속 이야기했어요. พูดเรื่อยๆครับ 근데 이제 어떤 일이 있었냐면 แล้วมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับ 잘 보세요. ลองดูกันนะครับ 옛날에 우리가 이제 코로나 때 이제 미국을 가려고 했는데 어떤 일이 있었냐면 이제 인터넷에서 표를 끊었는데 코로나 때문에 취소가 됐어요. 의미. คือก่อนหน้านี้ครับในช่วงโควิดครับคือเราจะไปที่อเมริกากันครับแล้วซื้อตั๋วมาแล้วแต่การประชุมถูกยกเลิกครับเพราะโควิด 취소가 되는 거라. ก็เลยยกเลิกตั๋ว 그래서 แล้วยกเลิกตั๋วไม่ได้ครับ 네, 싸게 끊은 거 인터넷 끊어서 เพราะว่าคือเว็บไซต์มันล่มอะไรอย่างนี้ครับ 1년 후에 다시 1년 후까지만 사용하면 돼. แล้วสามารถใช้ได้ถึงอีก2ปีข้างหน้า 네, 1년이 지나서 이제 แล้วเมื่อเวลาผ่านไป1ปี 앞으로 2주 후에 이게 캔슬됩니다. เขาบอกว่าตั๋วจะถูกยกเลิกอีก2อาทิตย์ 사용하세요. ใช้ตั๋วนี้นะคะ 4명 서부 지역에 4명 목사들이 이걸 가기로 했는데 แล้วเราก็ตกลงกันว่าจะมีอาจารย์ทางแอฟริกาจะไปกัน4คน 표가 있어요. มีตั๋วกันนะครับ 저는 그 전에 어떤 일이 일어나면 이제 제가 밥을 먹다가 이빨이 썩은데 이빨이 부러졌어요. คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องนึงเกิดขึ้นกับผมก็คือกำลังกินข้าวเยอะมันฟันมันเน่าครับมันก็เลยหักครับ 덮어 씌웠는데 แล้วก็ไปใส่ฟันครับ 상에서 빠져본 게 빠진 거라. แล้วฟันมันหลุดครับ 밥 먹기가 엄청 힘든 거야. เพราะฉะนั้นการกินข้าวก็เลยลำบากมากเลยครับ 그래서 계속 기도했죠. ก็เลยอธิษฐานเรื่อยๆครับ 하나님 한국 가면 우리 치과 의사가 있어 공짜 해줘요. 공짜로. พระเจ้าที่เกาหลีจะมีหมอฟันครับพระเจ้าขอให้ทำฟรีด้วยเถอะครับ 아이고 한국 가고 싶은데 คือแล้วเขาทำฟรีให้แล้วผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าอยากไปเกาหลี 하나님 한국 พระเจ้าเกาหลี 한국 พระเจ้าเกาหลี 한국 พระ 하고 เจ้า 있어요. เกาหลีพูดอย่างนี้เรื่อยๆครับ 한국 เกาหลีเกาหลี 근데 이제 그 티켓이 온 거예요. แล้วตั๋วมาครับ 제가 빨간 차를 구하고 있었기 때문에 คือเพราะผมกำลัง
กำลังหารถสีแดงอยู่ครับ 야, 한국 가야 되겠다. ไปเกาหลีดีกว่า 하나님 기회 주시는 거다. แต่พระเจ้าก็ให้โอกาสครับ 예, 티켓 공짜니까. เพราะตั๋วฟรีครับ 그래서 이제 한국에 이빨 때문에 간다 하면 말이 안 되잖아. แล้วถ้าบอกว่าผมจะไปเกาหลีเพราะไปทำฟันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ 야, 그래서 이제 다른 정도에 물어보니까 แล้วผมก็ไปถามคนอื่นครับ 아, 이번에 티켓 생겨가지고 이런 일이 생겼는데 ตอนนี้เนี่ยคือได้รับตั๋วมาฟรี 목사님하고 교제도 하고 ก็จะไปคุยสามีธรรมกับอาจารย์ด้วย 우리 손주 낳았는데 손주 얼굴도 한번 보고 แล้วก็มีหลานคลอดมาด้วยอยากจะไปดูหน้าหลานด้วย 또 이빨도 좀 치료도 하고 แล้วก็ไปทำฟันด้วยรักษาฟัน 그래서 한번 목사님 가고 싶습니다. 은혜 입었으면 좋겠습니다. ก็เลยอยากได้รับพระคุณไปเกาหลี 그래? 와, 와. อาจารย์ก็เลยพูดว่าเอาเหรอเอามา 자네만 오지 말고 아내도 같이 와. แต่เธอไม่ต้องมาคนเดียวมากับภรรยา 그래서 이제 한국에 갔어요. ผมก็เลยได้ไปประเทศเกาหลีครับ 그러니까 저 아무도 없는 혼자 가니까 그래 뭐 필요한 거 없는가? แล้วเมื่อผมไปเนี่ยคืออาจารย์ก็ถามครับต้องการอะไรไหม 자동차. รถครับอาจารย์ 알아서 사줄까? อ๋อซื้อให้เอาไหม 얼마만 필요해? 얼마만 필요해? ต้องการเงินเท่าไหร่ $10,000. $10,000ครับ 그러니까 $20,000을 준 거야. แล้วอาจารย์ก็ให้มา 20,000ครับ 에? 그것이 계기가 돼가지고 แล้วก็เลยกลายเป็นว่า 근데 그때 못 받았는데 คือตอนนั้นก็ไม่ได้รับทันทีนะครับ 다음에 갔을 때도 이제 그 야기 오사님 또 말씀하셔가지고 야기 보니까 받았단 말입니다. ก็ไปเจออาจารย์อีกรอบหนึ่งตอนหลังแล้วพูดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ได้รับ 이제 그래가지고 이제 이 거기다가 우리 또 장로님들 보태가지고 이제 이 공장에서 주문해가지고 세금도 어쨌든 NGO기 때문에 세금을 안 내요. 세금 안 내고 그 다음에 또 그 가게 사면 대점 사면 이익금을 줘야 되는데 그거 안 주고 거의 원가로 사고 공짜 사가지고 거기서 중고차 값을 샀어요. 중고차 값으로 38,000달러에 저희 새차 이제 포슈너라는 새차 사륜구동 산 거예요. แล้วก็มีพวกผู้ปกครองในโบสถ์ช่วยกันถวายเงินเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับจากเงินนั้นแล้วเราก็ไปซื้อรถที่เพิ่งออกมาจากโรงงานรถคันใหม่นะครับคือเพราะว่ามันไม่ต้องเสียค่าภาษีเพราะว่าเป็น NGO ด้วยแล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้ซื้อรถคันนั้นมาใหม่ครับ 그래서 포춘นะครับ 아프리카에서 ที่แอฟริกา 우리 목사님도 더 좋은 차를 타서 미안한데 ผมขอโทษที่นั่งรถที่ดีกว่าอาจารย์อีกนะครับ 에? 아프리카에서 ที่แอฟริกาครับ 이 놀라운 일이 일어나고 있다니까. คือมันมีเรื่องอัศจรรย์กำลังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ 근데 이제 다른 내부 목사님들은 แต่ว่าพวกอาจารย์ท่านอื่นครับ 이제 빨간 차가 없었기 때문에 เพราะไม่มีรถสีแดงครับ 이제 생각을 안 하고 있었던 거야. ก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับ 한국 갈 마음이 없었단 말입니다. ไม่มีใจจะไปเกาหลีครับ 나는 있었고 แต่ผมมี 그래서 내가 간다고 하니까 พอผมบอกว่าจะไป 나도 가야겠다. งั้นท่านไปด้วยดีกว่า 목사님 저도 한국 가고 제가 비행가 있는데 가겠습니다. อาจารย์ครับผมเองก็มีตั๋วเหมือนกันไปเกาหลีด้วยได้ไหมครับ 너 오지 마 임마. เธอไม่ต้องมา 그래서 아무도 못 갔어요. แล้วไม่มีใครได้ไปครับ 남 따라다가 เพราะตามคนอื่นครับ 그러니까 이제 여기 무슨 이야기입니까 이게? คือนี่เป็นเรื่องอะไรครับ 그러니까 이런 이 법칙에 의해서 다 오는 거예요. 끌려오는 거예요. คือมันจะถูกดึงมาตามกฎเกณฑ์เหล่านี้ทั้งหมดครับ 그래서 빨간색 지나가고 있는데 คือมีรถสีแดงวิ่งผ่านไปอยู่ตลอดเวลาครับ 빨간 딱 가치를 부여하니까 그 잡게 된다 이거지. แต่เมื่อตอนที่ผมใส่คุณค่าเข้าไปผมจะไปเกาหลีก็เลยไปคว้ามันครับ 여러분이 정확한 꿈이 있고 여러분이 원하는 것이 정확 있어야 그것을 잡을 수가 있다는 거예요. ทุกท่านต้องมีความฝันที่ชัดเจนมีต้องสิ่งที่ต้องการอย่างชัดเจนจะสามารถคว้ามันไว้ได้ครับ 여러분 그것을 계속해서 반복해가지고 100번씩 100일씩 해가지고 무의식에 입력을 시켜놓으면 เมื่อตอนที่ท่านทำซ้ำไปเรื่อยๆ100 ครั้งแล้วเข้าไปจารึกอยู่ในประสาทสัมผัสในความที่ไม่ต้องรู้สึกตัวและต้องคิด 그래서 끊을 수가 없는 거예요. ก็สามารถดึงมันมาครับ 그다음에 세 번째가 뭐냐? และอย่างที่3ก็คือ 고린도후서 9장 6절입니다. ใน2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 6 นะครับ 지금 생각을 현실화시킨 걸 지금 실상화시키는 이야기하고 있습니다. ตอนนี้กำลังพูดถึงกฎเกณฑ์ที่ให้ความคิดและออกมาจริงเป็นสิ่งที่จริงนะครับ
เพราะความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวัง 막연하게 ไว้ 있어야 되니까 이거 현실화시켜줘야 돼요. คือมันไม่ใช่ต้องมีสิ่งที่มันคลุมเครือนะครับต้องมีมาถึงที่ชัดเจนนะครับ 고린도후서 9장 6절 읽겠습니다. 다 같이. ใน2โครินธ์บทที่9ข้อที่6นะครับเดี๋ยวจะอ่านนะครับ 세 번째 방법이 뭐냐면 이제 และคือแล้ววิธีที่สามก็คือ นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเกี่ยวเก็บได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเก็บได้มาก 자, 이야기가 뭐냐면 심는 대로 거둔다는 거예요. พูดง่ายๆว่าจะหว่านเท่าที่ปลูก 콩 심은 데 콩 나고 파 심은 데 팥 난다. ปลูกถั่วจะได้ถั่ว 여러분이 삶 속에 뭘 심고 있냐는 것이지. มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยกำลังปลูกอะไรอยู่ในชีวิตของเรา 예. 여러분이 뭘 심고 있냐는 거지. เรากำลังปลูกอะไรอยู่ครับ 여러분 뭘 말하고 있냐는 것이지. เรากำลังพูดอะไรอยู่ครับ 뭘 쓰고 있냐는 것이지. เรากำลังเขียนอะไรอยู่ครับ 여러분이 원하는 거 있으면 ถ้าทุกท่านมีสิ่งที่ต้องการ 그걸 심으라는 것이 쓰라는 땅에 쓰라는 것이지. ต้องหว่านครับต้องเขียนครับ 쓰고 성공하기 원합니까? 성공 안 하기 원합니까? เขียนเสร็จแล้วเราต้องการให้มันสำเร็จหรือไม่สำเร็จครับ 여러분이 원하는 꿈, 소망, 목표를 쓰라는 것이지. เขียน 바라는 เป้า 것을. หมายในสิ่งที่เราหวังไว้ต้องการครับ 예. 그래서 쓰면 어떻게 되면 어떠냐? เมื่อเขียนแล้วเป็นไงครับ 많은 사람이 생각만 하지 คนมากมายจะคิดอย่างเดียวครับ 심지를 않는 거예요. แต่ไม่ยอมปลูกครับ 한번 써야 돼요. คือมันต้องใช้ครับ 그러니까 페인트 우리 형제가 필립 형제가 อย่างบัตเตอร์เฟนที่ผมพูดถึงครับ 말씀을 다 들었어요. ทุกคนก็ฟังพระคำกันหมดครับ 토고 세계 중심이다. 부자 주는 나다. โตก็เป็นศูนย์กลางของโลกเป็นประเทศ 사람들은 ที่ให้ 원하기는 원하는데 ผู้คนต้องการก็จริง 심질 않아요. แต่ไม่ยอมปลูกครับ 근데 그 형제는 썼어. แต่บัตเตอร์คนนี้ใช้ครับ เขียน 토고는 세계 중심한 세계 페인트공이다. ฉันเป็นเฟนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกโตก็เป็นศูนย์กลางของโลก 생각만 하는 게 아니고 ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวครับ 많은 사람이 생각만 하지 시작을 안 합니다. คนมากมายคิดแต่ไม่เริ่มครับ 이걸 쓰고 เขาเขียน 아침마다 입으로 선포했어요. แล้วพูดประกาศทุกเช้าเลยครับ 예, 물을 주기 시작했다는 것이지. ก็คือเริ่มให้น้ำครับ 그게 바로 우리 무의식에 각인시키는 행동인 것입니다. นั่นคือท่าทีวิธีการที่ทำให้มันจารึกอยู่ในประสาทสัมพันธ์ของเราครับ 그대로 됩니다. แล้วจะเป็นอย่างนั้นครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 이거 하셔가지고 여러분이 이거 목표를 이루시는 거다. ต้องทำสิ่งนี้แล้วต้องทำให้มันสำเร็จตามเป้าหมายแล้ว 기적을 만들어내는 거다. ก็คือให้จะทำปฏิหารย์ 믿으면 ครับ 하나님의 역사가 동반되니까. เพราะความเชื่อจริงจะมีการทำงานของพระเจ้าตามมาเสมอ 그다음에 네 번째는 뭐냐? และอย่างที่สี่คืออะไรครับ 자, 여러분이 우리 요한복음 11장 오겠습니다. จะดูในยอห์นบทที่11นะครับ 한번 이걸 적어서 해보세요. ลองจดแล้วลองทำกันดูนะครับ 여러분 이 놀라운 세계. 요한복음 11장 ในยอห์นบทที่11นะครับ 41절 42절 읽어봅시다. ในข้อที่41 42นะครับ 예수님이 어떻게 하신가? พระเยซูได้ทำยังไง 어떻게 하신 모습 읽어봅시다. ลอง 시작. อ่านนะครับว่าได้ทำยังไงนะครับ พวกเขาจึงเอาหินออกพระเยซูทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นตรัสว่าข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงโปรดฟังข้าพระองค์ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงฟังข้าพระองค์อยู่เสมอ แต่ที่ข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ก็เพราะเห็นแก่ประชาชนที่ยืนอยู่ที่นี่ เพื่อเขาจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา 자, 썩은 냄새가 납니다. มีกลิ่นเน่าเหม็นครับ 죽어 있습니다. และกำลังตาย 근데 예수님이 돌을 옮기라고 했어요. และพระเยซูบอกให้ย้ายหินออก 돌을 옮겨 놓으니까 และเมื่อเอาหินออก 예수님 뭐라고 합니까? พระเยซูพูดว่าอะไรครับ 눈을 들어 우러보시고 가라세. เงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วพูดว่า 아버지여 내 말을 들으신 것을 감사하나이다. บอกว่าข้าแต่พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่ทรงฟังข้าพระองค์ 아 지금 막 썩어 냄새 나는데 ตอนนี้กำลังเน่าและเหม็นอยู่นะครับ 감사합니다. ขอบคุณครับ 감사합니다. ขอบคุณ 자 언제 원하는 것이 이루어져서 감사하다는 것이 คือขอบคุณที่เป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการครับ 살아난다는 것이 คือจะฟื้นขึ้นนั่นเองครับ 나온다는 것이지. และจะเดินออกมาครับ 감사를 감사. ขอบคุณครับ 자 왜 감사를 해야 되냐? ทำไมต้องขอบคุณครับ 우리는 자 있는 자는 더 받고 없는 자는 있는 걸 빼앗긴대요. บอกว่าคนที่มีอยู่แล้วจะได้รับเพิ่มอีก แต่คนที่ไม่มีก็ถูกแย่งไปอีก 여러분 가지고 있는 것에 감사는 굉장히 중요합니다. การที่เราขอบคุณกับสิ่งที่เรามีอยู่ 불행한 เป็นสิ่ง 사람들은 ที่สำคัญมากครับ 없는 것에 불평하고 แต่ว่าคนจะชอบบ่นกับสิ่งที่เราไม่ 행복한 มี 사람들은 있는 것에 감사합니다. 행복한 사람들은 있는 것에 감사해요. แต่คนที่มีความสุขคือขอบคุณกับสิ่งที่เรามีครับ 그래서 성경 마태복음 25장 29절에 있는 자는 더 받고
없는 자 있는 것도 빼앗긴다. เพราะฉะนั้นในมัทธิวบทที่21ข้อที่25ก็เลยบอกว่าคนที่มีอยู่แล้วก็ได้รับเพิ่มพูนอีกแต่คนที่ไม่มีก็ถูกแย่งไปครับ 세상에서 공의는 없는 사람이 더 주는 거지만은 คือพวกศีลธรรมของโลกนี้ต้องให้กับคนที่ไม่มีครับ 예수 안에서 공의는 있는 놈은 더 받고 없는 놈은 있는 것도 빼앗기는 거야. แต่ในพระเยซูก็คือคนที่มีอยู่แล้วจะให้เพิ่มพูนคนที่ไม่มีก็ถูกแย่งไปอีกครับ 이상합니까? 이상하지 않습니까? แปลกใช่ไหมครับ 예. 마태복음 25장 29절에 ในมัทธิวบทที่20ข้อที่ 있는 사람은 더 25 받고 คนที่มีจะได้รับเพิ่ม 주의 마음이 있는 사람 คนที่มีใจของพระองค์ 감사한 사람 더 받고 คนที่มีความขอบคุณได้รับเพิ่มอีก 감사가 없는 사람은 คนที่ไม่มีความขอบคุณ 주의 마음이 없는 사람은 คนที่มีแต่ความบาป 있는 것도 빼앗기는 거예요. สิ่งที่มีอยู่แล้วก็จะถูกแย่งไปอีก 여러분이 여러분의 자식에서 아내에서 가지고 있는 것에 감사 안 하면 뺏어갑니다. ถ้าทุกท่านไม่ขอบคุณกับภรรยาของเราเองหรือลูกของเรามีอยู่แล้วก็จะถูกแย่งไปครับ 왜 감사해야 됩니까? ทำไมต้องขอบคุณครับ 자, 우리가 감사하게 되면 우리 기분이 좋아집니다. เมื่อเราขอบคุณแล้วเราจะอารมณ์ดีครับ 예, 여러분 우리가 그래야 긍정적인 에너지로 우리가 올바른 판단을 선택할 수가 있는 거예요. เราถึงจะสามารถตัดสินและเลือกด้วยพลังงานแห่งคิดในแง่บวกได้อย่างถูกต้องครับ 예, 그러니까 우리 마음은 거울 같아서 똑같은 것을 끌어오는 거예요. คือจิตใจของเราเป็นเหมือนกระจกครับจะลากจะดึงสิ่งที่เหมือนกับเราเข้ามาครับ 예, 그래서 여러분이 내가 원하는 것을 받았을 때 감사한 감정을 느끼잖아요. เมื่อตอนที่เราได้รับสิ่งที่เราต้องการเราจะรู้สึกถึงความขอบคุณครับ 예, 그러면 그대로 됩니다. แล้วจะเป็นอย่างนั้นครับ 그다음에 또 현재의 나를 위해서 감사해야 되는 거야. แล้วต้องขอบคุณกับเราณตอนนี้ครับ 예, 여러분 우리가 지금 모든 그 원하는 것들은 이미 하나님 공간에 다 밑에 시간을 자 지금 태양의 빛이 반짝거리면 8분 15초 후에 우리가 빛을 봅니다. คือเมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงครั้งหนึ่งปุ๊บอีก8นาที15วิจะมาถึงเราครับ 우리가 하는 이 말들은 행동들은 이 빛은 30만 킬로미터 가면 1초 갑니다. 30만 킬로미터 갑니다. คือไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือคือความแสงเนี่ยมันจะไปประมาณ300,000 กิโลต่อวิ 자 보세요. 내가 이걸 딱 때리면 여러분 지금 보지만은 저 60만 킬로미터 있는 사람은 2초 후에 때린 걸 본단 말입니다. 빛이. คือพูดง่ายๆว่าถ้าผมตีตอนนี้เลยนะทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นณตอนนี้แต่คนที่อยู่ห่างไกล 600,000 กิโลครับจะเห็นตอนอีกหลัง2 วิครับ 그러면 이제 내가 자동차를 원한다면 이제 이것이 저 멀 1개월 후에 이제 받는다 봅시다. 그래서 받는다 봅시다. สมมติว่าผมทำอะไรตรงนี้แล้วอีกคนที่อยู่ไกลโน่นเลยครับจะได้เห็นประมาณอีก1 เดือนข้างหน้า 그러면 1개월 후에 멀 거리에 있는 공간에 이미 있는 거야. 미래에 있는 거야. 미래에 있는 거야. แล้วก็คือไปอยู่ในอนาคตก็คืออีก1 เดือนข้างหน้าอยู่ที่สักที่หนึ่งตรงโน้นครับ 그것을 끌어당겨서 보는 거야. ก็คือดึงมันมาแล้วมาดูครับ 근데 가진 것이 지금 가지고 있는 거지. ตอนที่ผมมีอยู่ครับ 그래서 지금 내가 가지고 있는 것처럼 기분을 느끼는 거예요. แล้วจะรู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลังมีอยู่ 그래서 우리가 감사하지만 올바른 선택을 하기 위해서 감사해야 되는 거예요. แล้วขอบคุณในทางเลือกที่ถูกต้องของเราครับ 그러면 이제 긍정적인 에너지가 돼가지고 แล้วมันก็จะเป็นพลังงานในแง่บวกครับ 올바른 선택을 하게 되는 것입니다. แล้วก็จะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องได้ครับ 그래서 우리가 바라는 것을 현실화시킬 수 있습니다. เพราะฉะนั้นเราสามารถทำให้สิ่งที่เราหวังไว้เป็นจริงได้ครับ 그래서 우리는 이제 믿음의 소망소를 해야 되는 것입니다. เพราะฉะนั้นเราต้องพูดเสียงแห่งความหวังครับ 성령님은 X밖에 안 하기 때문에 เพราะพระวิญญาณพูดแต่ใช่ 아멘. อาเมนไหมครับ 그래서 여러분의 바라는 것, 원하는 것을 계속 외치고 쓰고 한번 해보세요. ลองพูดและลองเขียนในสิ่งที่เราต้องการเรื่อยๆครับ 100일간 해, 100일간. 그래서 무엇이 입력을 시키면 100 วันครับแล้วเข้าไปถูกฝังอยู่ในประสาทสัมผัสของเราโดยไม่รู้ตัว 그때부터 그것이 우리를 붙잡아가지고 이끌어 갑니다. แล้วตั้งแต่ตอนนั้นสิ่งนั้นจะจับเราและนำเราไปครับ 제가 이걸 계속 했더만 เมื่อตอนที่ผมพูดมาเรื่อย 여기 내가 지배해가지고 ๆแล้วมันก็มาครองผม 이 꿈이 나를 이끌어 가더라는 것이. และความฝันได้นำ 내가 ผมไป 이루냐 ครับ 이끌어 가서 ได้นำผมไป 하나님이 역사를 하시는 거예요. แล้วพระเจ้าก็ทำงานครับ 그래서 여러분이 믿음으로 모든 것을 기적을 만들어내는 여러분이 되기 바랍니다. แล้วขอให้ทุกท่านเป็นคนที่ทำทุกอย่างด้วยความเชื่อครับให้สำเร็จนะครับ 믿음의 역사가 함께 되길 바랍니다. แล้วก็ขอให้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานด้วยความ 그래서 เชื่อครับ 믿음으로 역사를 만들어내서 ได้สร้างการทำงานด้วยความเชื่อ 또 믿음으로 선포하고 และประกาศด้วยความเชื่อ 그래서 계속해서 แล้วก็ทำมาเรื่อย 제가 했죠. 땅 사집 달라고 해라. 3년 있다. 3년.
และอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับขอที่ดิน3 ปีครับ 많은 사람이 반복을 못해요. แต่คนมากมายทำซ้ำไม่ได้ครับ 2년부터 역사하기 시작해가지고 เริ่มทำงานตั้งแต่ปีที่2ครับ 제가 여기 지금 있는 동안에도 우리 형제들이 가서 또 이렇게 마인드 가지고 시장들에 땅을 이제 2개나 받았어요. ช่วงที่ผมอยู่ที่นี่เองครับพวกบัตเตอร์ก็ไปสอนมาเทรนนิ่งแล้วไปพูดคุยจนได้รับที่ดินมาอีก2 ที่ครับ 2헥타, 1헥타를 받았어요. ได้รับมาคือ16 ไร่และ12 오늘 12 연말까지 ไร่ครับ 저희들이 이제 50개 더 받아고 100개 땅을 얻어서 แล้วจนถึงสุดสัปดาห์นี้ครับจะได้รับมาอีกที่หนึ่งจนท้ายปีนี้จะได้มา โอ้ต้นตังเอง ได้มา100 แห่ง 기초공사를 시작하려고 해요. แล้วจะเริ่มปูรากฐานครับจะทำก่อสร้างเนี่ยปูรากทำรากเนี่ย 이제 ทั้งหมดเป็นในปีนี้ครับ 거의 50여 개는 시작했거든요. 이제 50여 개 남았어요. ตอนนี้ทำไปมากกว่า50 กว่าแห่งแล้วครับเหลือ 근데 ประมาณ50 แห่ง 말도 안 되는 것 같은데 3년 안에 100개 센터를 짓는다는 것은 100개 땅을 얻는 거야. คือที่พูดไปครับว่าจะได้ที่หนึ่งและสร้างศูนย์100 แห่ง 이런 기적들이 일어나고 있어요. ได้มีปาฏิหาริย์แบบนี้เกิดขึ้นครับ 여러분 똑같이 믿음으로 약속을 받아들여서 ทุกท่านก็เหมือนกันครับตอนที่รับมาด้วยความเชื่อรับพระสัญญาเข้ามา 기적을 만들어내는 이제 믿음의 장성한 신앙, 신앙할 수 있도록 여러분이 하시기 바랍니다. ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่แข็งแรงครับที่ได้มีความเชื่อได้มีผลเกิดขึ้นครับ 우리 이 태국에서 더 큰 역사가 일어날 줄 믿습니다. และเชื่อว่าในประเทศไทยจะมีการทำงานที่ใหญ่ยิ่งกว่านี้เกิดขึ้นครับ 다음부터는 세계 중심 태국에서 แล้วในศูนย์กลางของโลกในประเทศไทยนะครับ 다시 보시죠. พูดด้วยกันครับ 세계 중심 태국 한번 해보세요. ลองพูดครับประเทศไทยศูนย์กลางของโลกครับ 세계 최고인 학교 태국 학교 โรงเรียนที่เยี่ยมที่สุดในโลก 오늘 세계 최고인 우리 교장 선생님께서 간증하셨는데 오늘 เมื่อสักครู่นี้ก็มีท่านผอที่เยี่ยมยอดที่สุดในโลกได้ให้คำพยานไปใช่ไหมครับ 자, 절대로 나는 가난하다 나는 뭐든 나 돈 다 그만 하면 안 돼. ต้องห้ามพูดว่าฉันยากจนฉันทำไม่ได้เด็ดขาดครับ 그럼 불행을 불러오는 그 씹는 거야. คือกำลังมันคือเป็นวิธีการปลูกความโชคร้ายให้กับตัวเองครับ 나 절대 안 하자고 내가 쏟다가 토고에서도 다 보이지만 절대 안 하고 세고 중심이다 이것만 했습니다. ผมอยู่ที่โตโกผมเห็นทั้งหมดแต่ผมไม่พูดเด็ดขาดครับ พูดแต่ว่าโตโกเป็นศูนย์กลางของโลก 여러분들이 부정적인 말하는 순간 마음이 죽어버려요. เพราะเมื่อที่เราพูดในแง่ลบปุ๊บจิตใจจะตายครับ 여러분이 나는 안 되지요. 그러면 하나님이 애쓰 분다니까. เมื่อตอนที่ทุกท่านถามกับพระเจ้าฉันทำไม่ได้ใช่ไหมพระเจ้าจะตอบว่า 네. ใช่ 형님 애쓰밖에 안 하니까 เพราะพระวิญญาณจะตอบได้แค่ว่าใช่ 하나님 세계 최고적으로 하나님 또 애쓰한다 그지. ถ้าเราพูดว่าฉันเยี่ยมยอดที่สุดในโลกใช่ไหมพระเจ้าก็จะบอกว่า 그래서 ใช่ 여러분 저주를 불러온 그런 스님을 가면 끝내고 ถ้าเราถูกใช้ในการเรียกความ 이 시간 이후로 계속해서 축복을 불러와서 การสาปแช่งเข้ามาชีวิตของเราจบเลยครับ 믿음의 소망의 창조들을 말하시는 여러분이 되기 바랍니다. แต่ขอให้ทุกท่านเป็นคนที่ได้พูดถึงความ 하나님을 เชื่อ 믿는 사람은 สร้างคนที่เชื่อในพระเจ้า 기적을 믿는 사람은 คนที่เชื่อในปาฏิหาริย์ 믿음의 소망의 창조의 말을 하는 것입니다. จะพูดในความเชื่อความหวัง 그래서 และในการสร้างใหม่ 여러분이 ครับ 원하는 모든 사람 것들을 생각하는 것을 현실화시켜서 แล้วทุกท่านจะทำให้สิ่งที่ทุกท่านคิดได้เกิดเป็นสิ่งที่จริงหมดเลยครับ 여러분의 입술에서 찬송과 간증이 끊이지 않고 และในปากของเราจะมีแต่คำสรรเสริญออกมาไม่สิ้นไม่สุด 덮개가 오베돔에 들어오므로 그 들어와서 축복함으로 모든 사람이 안 것처럼 มันเหมือนกับขีปพันธสัญญาเข้ามาในบ้านของโอเบตเอโดมแล้วเกิดพระพรเกิดขึ้นเรื่อยๆครับไม่สิ้นไม่สุด 태국에서 역사하신 하나님의 그 에베돔의 복된 소식들이 아프리카까지 들리도록 하시기 바랍니다. ก็ขอให้เสียงที่มีพระพรเกิดขึ้นเหมือนกับที่เกิดขึ้นในบ้านโอเบตเอโบนเนี่ยโอเบตเอโดมเนี่ยคือได้ยินข่าวของประเทศไทยมาถึงที่แอฟริกาด้วยนะครับ 선발이 맞네. ครับตอนนี้รู้สึกว่าเราเข้ามือกัน 복된 แล้วนะครับ 소식이 아프리카까지 들릴 줄 믿습니다. เชื่อว่าข่าวที่พระพรจะได้ยินไปถึงแอฟริกาครับ 이야, 뭐 이제 대답 잘하니까 가기 싫네. ครับพอรู้สึกว่าตอบดีแล้วไม่อยากกลับเลยนะครับ 그래도 가야죠. 기도하고 가겠습니다. แต่ก็ต้องกลับนะครับเดี๋ยวอธิษฐานร่วมกันนะครับ 살아계신 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 믿음은 ผู้ทรงพระชน 바람에서 อยู่ 실상이라고 했는데 ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่ง 오늘 ที่เราหวัง 우리가 상상하는 것을 어떻게 시각화시키는 걸 이야기했습니다. วันนี้ได้พูดถึงสิ่งที่เราคิดและจินตนาการเป็นเรื่องจริงได้อย่าง 그건 ไร 다른 게 아니고 계속해서 반복해서 우리가
우리 원하는 것들을 쓰고 선포하고 해서 우리 뮤직에 각인시킨다면 นั่นไม่ใช่อย่างอื่นครับเมื่อตอนที่เราพูดหรือเขียนและจารึก 우리가 ไว้ใน 이미 ตัว 바라는 เรา 것이 이루어진 것을 우리 마음에 감정을 느끼고 상상한다면 เมื่อตอนที่เรารู้สึกและจินตนาการและรู้สึกด้วยความรู้สึกในสิ่งที่เราหวัง 그것이 ว่าเป็นจริง 우리 삶 속에 나타난다고 했습니다. และสิ่งนั้นจะปรากฏในชีวิตของเราครับ 우리 마음에 천국을 줬기 때문에 เพราะว่าได้ให้แผ่นดินสวรรค์ในใจของ 내 เราแล้ว 마음에 하늘에서 이루어진 땅에서 이루어진 것처럼 แล้วเหมือนกับที่มันก็ได้เปิดในจิตใจของเราเหมือน 우리 กัน 마음에 이루어진 것이 이 땅에 나타나게 되어 สิ่ง 있습니다. ที่เป็นจริงในจิตใจของเราก็จะปรากฏบนโลก 그래서 นี้ 우리가 ครับ 바라는 모든 꿈들을 현실화시킬 수 있도록 축복하시기 ขอ 바랍니다. ทรงโปรดอวยพรให้สิ่งที่เราหวัง 그래서 ไว้เนี่ยได้ปรากฏ 행복한 เป็น 사람들, ภาพ 믿음의 จริงทุก 사람들의 อย่าง 것을 이제 상상하는 거, 바라는 것들을 현실화시키겠습니다. ก็สิ่งที่เราเชื่อและสิ่งที่เราหวังไว้ก็ 어떻게 ได้ออกมาเป็นภาพจริงครับ 현실화시킨 걸 이야기를 했는데 วันนี้ได้พูดถึงว่าจะทำยังไงถึงจะ 이것을 ให้เป็น 듣고 ภาพจริง 마음에 ที่เกิด 삶 속에 ข้างหน้าเรา 적용해서 ขอให้เราได้ใช้สิ่งนี้กับชีวิตเรา 바라는 것들을 현실화시킬 수 있도록 축복하여 주시기 ขอ 원합니다. ทรงโปรดอวยพรให้สิ่งที่เราหวังไว้มันเป็นสิ่งที่ 그래서 เป็นสิ่งที่ 오베드돔에 벗겨져서 축복 안에 복되게 하심으로 모든 사람이 다 알았던 것처럼 เกิดขึ้นจริงต่อหน้าเราเหมือนกับบ้านของโอเบตเอโด 또 มที่ 태국에서 มีพระพร 일어난 เกิดขึ้นในบ้านหลั 성령의 งนั้น 역사로 말미암아 ก็โดยการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ใน 영적인 ประเทศ 세발 ไทย 운동으로 말미암아 영적으로 말미암아 โดยผ่านทางการจุงน 하나님의 기양사가 온 세계에 퍼질 수 있도록 축사해 주시기 바랍니다. ำก็ขอให้ได้มีข่าวที่พระพรนั้นได้แพร่กระจายไปทั่วโลกด้วยเถอะครับ 이 복된 소식이 또 먼 아프리카까지 들려질 수 있도록 축사해 주옵소서. แล้วขอให้ข่าวที่ได้พระพรนี้ได้แพร่กระจายไปถึงที่แอฟริกาด้วยเถอะครับ 네, 감사드리고 예수님 기도했습니다. ขอบคุณมากครับอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘.